ทำไมต้องใส่ใจขนาดนี้ เพราะเราอยากเห็นสุนัขทุกตัวมีสุขภาพที่ดีขึ้นจริงๆค่ะเพชรรีวิวสูตรหมูเม็ดขนาดเล็กลูกค้าชมว่าลดขนร่วงและลดกลิ่นอึได้ตรงจุดเม็ดกลมเล็กทานง่ายไม่เค็มไม่ใส่เกลือปลอดภัยสำหรับน้อง1 ปีที่แพ้โปรตีนจากเนื้อไก่สามารถทานได้ค่ะแม้ต้นทุนจะพุ่งสูงแต่เราพยายามกดราคาขายให้ต่ำที่สุดเพราะอยากให้ทุกคนเข้าถึงของดีแบบไม่ต้องกังวลเรื่องราคาของดีราคาคุ้มพิกัดในตะกร้าเลย